สวัสดีค่ะวันนี้เลยคุยให้คิดกับนิตินัยนะคะแล้วก็อยู่กันที่ท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่คะทำไมปกติเนี่ยเวลาฝนตกเล็กๆน้อยๆเนี่ยคนก็เป็นห่วงกันแล้วว่าที่ดอนเมืองน้ำจะท่วมไหมอะไรยังไงกันบ้างอะคะครับก็คงเข้าใจว่ามีประเด็นภาพน้ำท่วมแล้วก็ยังติดตาตึงใจกันตั้งแต่สมัยน้ำท่วมใหญ่ปลายปี 54 ต้นปี 55 นะครับตอนนั้นต้องเรียนว่าจริงๆแล้วสนามบินใหญ่ๆของทอทเนี่ยระบบการระบายน้ำเนี่ยจะเป็นระบบปิดจะไม่มีการระบายท่อน้ำจากในสนามบินเนี่ยออกไปนอกถนนเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยน้ำท่วมตรงถนนเนี่ยมันจะผุดเข้ามาในสนามบินนะฮะนั้นเราก็จะปิดสนามบินนะฮะไม่ให้มีท่อน้ำอยู่ใต้ดินระหว่างข้างในกับข้างนอกนะครับแล้วก็ใช้วิธีการสูบน้ำออกจากสนามบินออกไปข้างนอกแทนน้ำที่ตกมาจากท้องฟ้าครับเราสามารถระบายออกไปข้างนอกได้ทันนะครับเราก็ระบาย2ฝั่งติดถนนนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือลอดใต้ถนนวิภาวดีนะครับไปคลองเปรมประชาของอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วทำไมตั้งแต่หลังปี 54 เป็นต้นมาเนี่ยเราก็ยังเห็นภาพกันว่าที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยก็ยังมีน้ำท่วมอยู่ครับเท่าที่ผมเห็นภาพก็จะมีอยู่2ที่นะครับเป็นหลุมจอดเครื่องบินที่หนึ่งนะครับกับอีกที่หนึ่งอยู่บริเวณแถวตึกอาคารผู้โดยสารนะครับยังไงเดี๋ยวลองไปถามทางท่านรองผอ.ท่าดอนเมืองดีกว่านะครับว่าภาพเหล่านั้นหลุดมาแล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นนะครับดีค่ะครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าบ้านแล้วนะครับพี่มนชัยนะครับเป็นรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับเมื่อกี้ผมได้อธิบายมอลลี่ไปบ้างแล้วล่ะครับว่าสนามบินเราเนี่ยเป็นระบบปิดยังไงรบกวนพี่ช่วยขยายความให้ผมนิดนึงว่ามันศักยภาพอะไรต่างๆมันยังไงแล้วก็พอรองรับกับฝนตกหนักๆได้มากน้อยขนาดไหนครับครับได้ครับก็ต้องขอเริ่มจากในการออกแบบสนามบินไว้ก่อนนะครับในการระบายน้ำของท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยเราได้มีการออกแบบตั้งแต่ประมาณปี 30 ในการออกแบบตรงนั้นเนี่ยครับก็ได้มีคอนเซ็ปต์ในการออกแบบว่าในการรองรับฝนเนี่ยจะให้รองรับที่ 80 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงต่อชั่วโมงครับประสิทธิภาพการสูบระบายเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ 75,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ 75,000 โดยการระบายเนี่ยจะเป็นระบาย3จุดหลักนะครับคือทางด้านใต้ทางด้านเหนือทางด้านใต้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นทางด้านตะวันตกตะวันออกครับผมนะครับส่วนทางตะวันออกเนี่ยก็จะลงตรงที่คลองถนนได้เลยนี่ประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับก็จะระบายที่ 45,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ทางด้านตะวันตกเนี่ยอันนี้อาจจะน้อยนิดนึงนะครับเนื่องจากคลองเปรมประชากรค่อนข้างจะอยู่ห่างนะครับการระบายส่งไปทางนั้นเนี่ยมันจะเป็นระบายผ่านระบบท่อส่วนหนึ่งจะเป็นข้างถนนวิภาวดีฝั่งขาเข้าแล้วก็ลงไปทางใต้นะครับไปผ่านถึงคลองวัดหลักสี่ส่วนทางด้านเหนือก็ขึ้นมาทางบึงเก็บน้ำที่เราเห็นอยู่ที่ก่อนขึ้นบินจะลงจะเห็นบึงใหญ่ๆอันนั้นจะเป็นพื้นที่หน่วงน้ำไว้ได้ประมาณอีก 19,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงท่าอากาศยานดอนเมืองของเราค่ะมีระบบการจัดการน้ำแบบนี้ถ้าข้างในท่าเนี่ยมันแห้งเลยอะแล้วข้างนอกรอบๆชุมชนเนี่ยก็จะไม่ท่วมระบายไปซะเยอะขนาดนั้นอย่างข้างนอกไม่คือจากลักษณะการตกของฝนนะครับก็คงจะไม่ตกแค่พื้นที่ตอนเดือนอย่างเดียวนะครับประชาชนชุมชนรอบนอกล้วนได้ผลกระทบหมดการระบายน้ำเนี่ยเราก็ยึดถือหลักที่ว่าเราจะระบายน้ำลงคลองสาธารณะโดยตรงเป็นอันดับแรกนะครับลงคลองถนนก่อนลงคลองประชาชื่นก่อนส่วนที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ได้รับการประสานงานว่าถ้าเกิดฝนตกหนักเนี่ยทางการจราจรทางด้านวิภาวดีค่อนข้างจะเดือดร้อนนะครับเราอาจจะต้องเว้นช่วงการระบายน้ำไว้ระดับหนึ่งถ้าเราสามารถดูแลภายในได้ครับเราเว้นช่วงไว้ภายในแล้วข้างในมันไม่ท่วมเหรอฮะถ้าอย่างนั้นเอากลับมาอีกต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าลักษณะกายภาพของทางสนามบินเนี่ยมันมีพื้นที่สูงต่ำแตกต่างกันนะครับพื้นที่ที่มีความจำเป็นสูงก็คือทางวิ่งเนี่ยจะอยู่โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่บวก 1.6 สูงขึ้นมาเมตร60 เซนอันนี้คือเมตร60 เซนเทียบจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะเขาจะเรียก MSL นะครับวิภานี่จะอยู่ประมาณ
บวก 0.5 0.5 นั่นหมายความว่ารันเวย์เรา เมตร10 เซน รันเวย์เราสูงกว่าถนนวิภาเมตร 10 เม เซ ต น ร10 เซน ถนนวิภาจะต้องท่วมประมาณอก ประ ก่อน มาณอก ถึงรันเวย์ถึงจะกระทบ ครับ อ๋ ผม อฮะ ส่วนตัวหลุมจอดเนี่ยก็อยู่ที่บวก 0.8 0.8 จะต่ำลงมาอีก ค นิ รั ด บ นึง ก็หมายความว่าถ้าที่วิภาวดีท่วมประมาณเข่า ครับ นะฮะไอ้หลุมจอดก็อาจจะเริ่มกระทบแล้วเพราะวิภา 50 เซน ครับส่วนที่ระดับรองลงมาก็ ครับ คือถนนพวกเซอร์วิสรถที่เราเห็นสภาพน้ ครับ ำน้ำท่วม ครับ ขังบ้างอะนะครับ ถ้าระบบการระบายน้ำเรามั่นใจได้ขนาดนี้ทำไมเรายังเห็นภาพมีน้ำท่วมในหลุมจอดบางหลุมจอด ครับ แล้วมีอยู่วันหนึ่งผมไปแถวอาคารผู้โดยสารก็จะเห็นมันขังอยู่เหมือนกันนะฮะ ครับส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีการปรับปรุงนะครับอย่างหน้าอาคารจอดขึ้นบินบาง ครับ ส่วนเนี่ย ครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแอ่ง อ๋อ นะครับมีแอ่งท่วมขัง ครับ อย่างแถวอาคารผู้โดยสารนะครับหน้าอาคารผู้โดยสารเนี่ยตนพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยติดกับถนนวิภาวดี ครับ นะครับน้ำจะเป็นผืนเดียวกัน ครับ ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที ครับ ก็ระบายต่างๆได้แห้ง ครับส่วนใหญ่ผมก็เห็นนะฮะก็รูปที่ถ่ายไปลงหลังจากปี 54 เนี่ยหลุมก็เป็นหลุมเดิมเลย ก็ห้าหลุม นะไม่มีหลุมใหม่ ครับ นะฮะไม่มีหลุมใหม่รูปทีไรก็เป็นหลุมนี้ตลอด นะครับ ถามว่าในอนาคตเรา ครับ เราพิจารณากันยังไงอะนะครับ ในอนาคต อืม เนี่ยจะมีการปรับปรุงพื้นที่ปรับปรุงประสิทธิภาพการสูบนะครับรวมทั้งเพิ่มแก้มลิง ครับ นะครับเพิ่มแก้มลิงเพื่อหน่วงน้ำดูแลประชาชนโดย ครับ รอบเช่นกัน ครับทำหลุมจอดทางทิศเหนือผมก็ทราบมาว่าทำหลุมจอดทางทิศเหนือเนี่ยไม่ถมน้ำนะ เป็นหลุมจอดที่อยู่บน ขึ้ ลอยอยู่ข้างบนแล้วให้น้ำนั้นมันอยู่ข้างล่าง เหมือนน้ำหล่ออยู่ข้างล่างเนี่ยเหรอ เราจะไม่ถมเพราะเดี๋ยวถมแล้วนะฮะ ประสิทธิภาพการเก็บน้ำก็จะลดลงไปนะครับ นะ เราก็ยังคงประสิทธิภาพการเก็บน้ำแล้ว ครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บน้ำให้มากขึ้น ค่ะ ถามว่าจะเพิ่มตรงไหน ครับ ก็คือจะเพิ่มในพื้นที่แถวทางด้านที่เป็นจุดอ่อนนะครับ ครับ พื้นที่ทางด้านติดถนนวิภาวดีเนี่ย ครับ แต่จะไม่กระทบต่อพื้นที่การใช้งาน ครับ ก็ลักษณะเดียวกันก็คือ ครับ เป็นบ่อลงไปข้างล่าง เป็นบ่อ ข้างบนก็เป็นเซอร์เฟซสามารถ ครับ จอดรถได้เช่นเดิ ครับ ม ถ้าเราทราบพยากรณ์อากาศมาก่อนว่าอันนี้ฝนตกหนักแน่เนี่ยบางทีเราก็พร่องน้ำรอไว้ได้อีกนะฮะ โอ้โหทันสมัยมากเลยค่ะ แหมสบายใจยัง สบายใจได้แล้ว ครั ค่ะ บอือฮึ ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าระบบการบริหารจัดการน้ำนะคะ ในท่าอากาศยานดอนเมืองนั้นนะคะ เป็นยังไงบ้างเราจัดทำระบบนะคะขึ้นมาอย่างดีเยี่ยมค่ะ เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้น้ำนะคะท่วมในท่าอากาศยานได้อย่างแน่นอนค่ะ และจะไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนโดยรอบท่าอากาศยานอีกด้วยค่ะ และวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ